ยเคล็ดลับแก้นอนกรนด้วยวิธีธรรมชาติง่ายๆที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนคนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องการนอนกรนซึ่งมีผลกระทบต่อคนที่อยู่ด้วยและถ้าคู่ของคุณเป็นคนนอนกรนคุณอย่าเข้าใจถึงปัญหานี้ดีฉันยอมรับว่าไม่อยากนอนร่วมกับคนที่มีปัญหานี้เพราะมันทำให้ฉันต้องสะดุ้งตื่นมากลางดึกพร้อมกับความหงุดหงิดค่ะส่วนใหญ่อาการนอนกรนจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราหลับลึกเกิดจากผนังจมูกมีลักษณะบีบรัดผิดปกติหรืออาจเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอีกทั้งยังเกิดได้จากการมีน้ำหนักเกินนอกจากนี้การนอนกรนยังสร้างเสมหะขึ้นในลำคอและจมูกค่ะแต่ตอนนี้เรามีข่าวดีมาบอกค่ะวิธีการรักษาธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพช่วยหยุดการนอนกรนได้มีหลายคนบอกว่าการดื่มน้ำผลไม้แสนอร่อยต่อไปนี้จะช่วยป้องกันการนอนกรนได้ค่ะส่วนผสมมะนาวเศษ1/4 ลูกแครอท2 ลูกขิงสด1 หัวแอปเปิล2 ลูกวิธีทำนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปปั่นหรือคั้นให้เข้ากันค่ะวิธีใช้ดื่มน้ำผลไม้นี้สัก 2-3 ชั่วโมงก่อนนอนเป็นประจำทุกวันส่วนผสมของน้ำผลไม้ธรรมชาตินี้มีคุณสมบัติอย่างมากเพราะในน้ำมะนาวมีวิตามินซีสูงช่วยทำความสะอาดของเหลวในรูจมูกในขณะที่แครอทและแอปเปิลช่วยล้างรูจมูกและส่งเสริมการนอนหลับนอกจากนี้ขิงยังช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของการบีบรัดในรูจมูกค่ะการนอนกรนอาจไม่เป็นอันตรายอะไรมากนักแต่ถ้าคุณนอนกรนเป็นประจำจะทำให้เกิดการหายใจติดขัดหรือทำให้การนอนหลับเป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่องดังนั้นคุณจึงได้รับคำปรึกษาจากแพทย์เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะทานแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะและอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนๆห่วงใยด้วยค่ะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ขอให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะอย่าลืมถ้าคุณชอบกดไลค์ถ้าคุณถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ